สวัสดีครับมาพบผมเต้นครับกับ Final Table GT Festival มาดูกันที่แฮนด์แรกเลยครับคือแฮนด์นี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะเอามาให้ดูว่าใน Final เขาจะมีการเล่นอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็เราเข้าเรื่องเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามอบหมดครับมีคนเหลือประมาณเกือบ11 Big Line นะเรียกว่า11 Big Line ก็ได้ก็นี่ครับคิดอยู่คือมีคนตกแหละแฮนด์เนี้ยผมเลยเอามาให้ดูคือถ้าไม่มีคนตกแล้วผมไม่ได้เข้าไปผมจะไม่เอามาให้ดูนะก็ Open Race All In มานะครับ Big Line ครับกับค่าหัว 1,500 ข้างหลังนะ1,500 ดอลคอด้วยคู่ควีนนะเขาถือ A King โอเคเราต้องเชียร์คู่ควีนครับมีเพย์จัมก็คู่ควีนน่าจะกินละเพราะว่าเขาเหลือ 12% คู่ควีนกินครับได้เพย์จัมครับ1เพย์จัมเวลามีคนตกคือที่สำคัญอยากให้ดูตรงนี้ครับค่าหัวข้างบนอ่ะเวลาเล่นเบลตี้อ่ะเราอาจจะต้องดูว่าคือบางครั้งอ่ะไพ่เราอาจจะไม่คอนะแต่พอค่าหัวเขาคุ้มมันจะอาจจะต้องคอด้วยไพ่ที่แบบแย่ลงหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับและแฮนด์นี้ครับผมถือ65 suitedที่ตำแหน่ง UTG แน่นอนว่าเราหมอบครับคือเป็นไฟนอลเราอาจจะไม่ได้เปิดกว้างเท่าเวลาเล่นปกติแล้วก็ตอนนี้เราไม่ได้ดีฟมากขนาดนั้นครับคือขวามือเราอ่ะที่เป็นบิ๊กไลน์อ่ะดีฟกว่าเราเลยไม่จำเป็นต้องไปชนแบบดีฟชนดีฟอ่ะจะสลับกันถ้าไม่มีคนเราดีฟสุดเราอาจจะเปิดแฮนด์นี้แล้วก็ตัดกับมาดูที่แฮนด์นี้ครับมีคนเอาอินประมาณ13บิ๊กไลน์โดยประมาณนะครับแล้วก็ลูคัสกินวูดนะครับคอเอคิงเจอคู่9ก็เป็นฟลิปครับเราต้องเชียร์ลูคัสชนะมีเพย์จัมก็คิงตกเรียบร้อยครับเรียกได้ว่าเกือบตอกฝาโลงหัวใจมาให้คู่9ได้ลุ้นแล้วก็มิสครับเป็นลูคัสชนะก็ได้เพย์จัมครับเราไม่ค่อยเสียดายคนซ้ายมือนะค่าหัว600ตอนในสเตจนี้ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วโอเควนกลับมาแฮนด์ต่อไปเราถือ A9 นะครับแฮนด์นี้แบบก้ำกึ่งมากอ่ะอาจจะต้องเปิดด้วยนะแต่ว่าขวามือเราอ่ะคือดิฟแตกไงผมไม่อยากชนดิฟเกิดพลาดพังขึ้นมาเราอาจจะต้องตกเลยด้วยซ้ำอ่ะก็เลยหมอบไทยขึ้นนิดนึงครับเราอาจจะเปิด A10 แทนนี้หมอบ A9 ก็เจอพี่จีนเปิดครับ 3x คือเขาเปิดราคาแบบ 3x ตลอดอ่ะผมคิดว่าเขาเล่นแปลกๆนิดนึงพอเขาเปิด 3x มาใช่ไหมโดนนี่ครับ all in ยัดมาเลยแล้วก็ตัดไปที่ Big Line ครับ Big Line หมอบพี่จีนเราเอาไหมเอาครับ A10 เจอคู่แจ็คนะก็ดีละไม่เปิด A9 บอร์ด10ครับเทิร์น5ครับวีเวอร์เป็น A เรียบร้อยคู่แจ็คตกครับและค่าหัวอีก 1,500 ก็หายไปจากโต๊ะโอเคก็จากแฮนด์ที่ผ่านมาคือเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการตบคนอื่นตกเลยแต่แน่นอนครับเราได้เพย์จัมเรายินดีกับการที่คนอื่นตกอยู่แล้วครับโอเคเดี๋ยวตัดกันไปภาพเราเล่นบ้างแหละเพราะเมื่อกี้นี่คือเราแบบดูคนอื่นซัดกันนัวเนียเลยโอเคแฮนด์นี้เราถือคู่ควีนครับถือคู่ควีนสแต็กเรายังเป็นที่2นะครับนับจากที่1นะที่1คือขวามือที่ไปกินคนอื่นเข้ามาอีกทีนึงโอเคเราถือคู่ควีนมาแต่แน่นอนครับคู่ควีนเราสำหรับผมนะผมไม่ได้คิดว่าเพย์จัมช็อตเนี้ยมันจะทำให้เราต้องเหมาะคู่ควีนถ้าเจอดิฟแท็กอ่ะแล้วดิฟแท็กเขาเปิดกว้างอยู่แล้วอ่ะผมทรีเบสเลยครับไซส์ 2.5 โดยประมาณนะ 2.5 การที่เราทรีเบสเราไม่เป็นต้องทรีเบสใหญ่มากครับเพราะว่าเวลาเราบลัฟด้วย AX อ่ะเราก็ซัดแบบ2นิดอยู่ดีนี่ฟลอปควีนเลยเสียดายตอนนี้ชิปเรากับลีดเดอร์ก็ใกล้เคียงกันมากแล้วนะครับจากคู่ควีนกลับมาแฮนด์นี้ครับชิปลีดที่ยังเป็นชิปลีดเหมือนเดิมนะผมก็ยังอยู่อันดับ2เหมือนเดิมไม่มีใครตกผมถือ A4 แฮนด์นี้ครับ A4 suited ผม Open Race ครับจาก Early Position นะเจอลูคัสกินวูดครับ3 bet ผมครับราคาแบบ 3x อ่ะ3นิดอ่ะค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วก็สมอบายคิดครับตรงนี้สนุกละคือสมอบายผมว่าเขาอาจจะเหมาะคู่10คู่9ตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าค่อนข้างมี ICM นะถ้าสมมติผมซัดกับลูคัสตกคนที่มี10 Big Line คือมีเพย์จัมไปเลยนะครับตรงนี้เขาเลยคิดนานพอสมควรผมว่าเขาอาจจะเหมาะไพ่ดีอย่างแบบ A Queen Off เลยด้วยซ้ำนะบางคนนะครับจุดนี้ถามว่าแล้ว A King ล่ะ A King เป็นผมไม่เหมาะนะเพราะว่า A King เราดีกว่าทุกไพ่เลยอ่ะผมคิดนานมากครับโอเคตัดภาพกลับมาที่เรานะครับผมนับสแต็กเขาก่อนมีเท่าไหร่10 30
40ประมาณ40บิ๊กไลน์เราถือ A4 นะครับแฮนด์นี้คือจริงๆที่ผม A4 เนี่ยผมมีวิธีเล่นได้แบบหลายแบบมากจะคอจะ 3 bet จะ all in นี่ครับ A4 ผมเลือกที่จะ all in นะคือที่ผมเลือกที่จะ all in A4 อ่ะเพราะว่าเขามีโอกาส 3 bet ด้วย A5 แล้วทำให้เขาหมอบ A5 เขาอาจจะ 3 bet ด้วยแบบ A jack off A10 off ยิ่งเป็นลูคัสอ่ะที่เขาเล่นแบบ GTO อ่ะเขาอาจจะ 3 bet ด้วยค่อนข้างหลายไพ่นะครับแล้วก็หมอบให้ all in แล้วก็มีคนที่มี stack ช็อตกว่าอย่างแบบ13 big blind 25 big blind อย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันมี ICM pressure พอสมควรเหมือนกันและที่สำคัญเลยนะครับแทนนี้ที่ผมเลือก all in ใส่คือลูคัสมีค่าหัว2,007เลสเซว่าเราบลัฟแฮนด์นี้ไปเขาคอด้วยแบบคู่คิงผมสมมุตินะแล้วมี 30% เกิด runner A มาเปรี้ยงเรามีโอกาส cover ได้ค่าหัวเขาถึง 2,007 เลยนะซึ่งมันก็มากกว่าเพย์จัมผมว่าแฮนด์นี้ก็เลยเป็นแฮนด์ที่คุ้มมากๆที่จะ all in นะครับจากการที่4 bet เข้ามาเล่นแล้วแบบในบอร์ดอาจจะเป็นแบบ10 jack man เงี้ยผม all in ด้วยหรือ10 jack 8ผม all in ด้วย A4 ไม่ได้อะกับการที่เรา all in A4 P-flop ไปเลยอะผมว่ามี equity มากกว่าเพราะฉะนั้นผมเลยเลือก all in ที่ A4 มากกว่าเลือกที่จะเล่น4 bet แทนนี้นะครับโอเคกลับมาที่เราเป็น deep stack แฮนด์ต่อมาครับก็แฮนด์นี้เราถือ A10 ครับแล้วก็ deep สุดแล้วจากการที่ไป all in bluff มาเมื่อกี้เจอลูคัสครับลูคัสคิดแล้วนี่ครับหมอบมาถึง cut off open raise มานะ 2.6 เขาใช้ไซส์กันดุเดือดกันจริงๆโอเคแล้วถือ A10 แฮนด์นี้มันก้ำกึ่งนะมันดีไปหน่อยอ่ะคือแบบถ้า20บิ๊กเราอาจจะแบบ all in ใส่ใช่ป่ะนี่มันเป็น26อ่ะรวมทั้งหมดแล้วมันเหนื่อยครับเพราะว่าไพ่ที่คอ A10 มาได้น่าจะเป็นไพ่แบบค่อนข้างดีนะแล้วเขาอาจจะไม่คอด้วย A9 ซูทไง20กว่าบิ๊กผมเลยไม่เลือกที่จะ all in P-flop เช็คครับมีโชว์ดาวมีแกตช็อตเขาเช็คเหมือนกันเช็คบอร์ดเบสนะผมคิดว่าเช็คบอร์ดนี้เราอาจจะกู๊ดที่จะบลัฟเราเบสต่อที่เทิร์นครับเพราะ9ตกนะเรามีโอกาสมี9แต่เขาก็มีโอกาสมี9เหมือนกันแล้วควีนตกที่ริเวอร์นะครับก็ดีสำหรับเรานะผมว่าเพราะเขาอาจจะคอด้วยดอกจิกไปเดียวไปคิงดอกจิกผมสมมุตินะเพราะฉะนั้นตอนนี้เลยเราไม่มีดอกจิกเลยก็ถือว่ามีโอกาสที่เขามีดอกจิก1ใบและแฮนด์นี้ครับผมเช็คยอมแล้วเช็คยอมควีนตกเช็คยอมมาคือเรามีโชว์ดาว A ด้วยแหละเราเลยเช็ค A high เราอาจจะกู๊ดก็ได้นี่ครับเขาเลือกที่จะเบสไซส์แบบกล้าๆกลัวๆมานะแบบ40กว่าผมว่าถ้าเขาจะแวร์ยูอาจจะแวร์ยูแบบ70 70,000อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเขาอาจจะมีแพร์เดียวที่เช็คฟลอปอาจจะมีแพร์แจ็คผมว่าหรืออาจจะมีแพร์ควีนที่เพิ่งมาติดอะไรเงี้ยครับแล้วเรามี10นะเราสามารถ represent นี่ครับ10 king 10 8ที่เบสเทิร์นนะหรือแม้แต่ flush เองที่เบสเทิร์นเราต้อง represent แล้วครับตอนนี้ก็ยัดไปอีก1ก้อนครับก็คือผมได้เช็คโชว์ดาวที่ River นะเขาเลือกที่จะเบสและเบสแบบไม่สตรองเองเราเลยมีโอกาสชัฟใส่ช็อตนี้ก็เทคพอร์ตครับก็บลัฟรัวๆครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีชิปเราก็เพชเชอร์ใส่ชาวบ้านเพราะมี ICM นะครับเราก็ซัดกระจายบลัฟสวยมากแฮนด์เมื่อสักครู่แฮนด์ต่อมาครับถือ 4-2 suited ครับโดน all in ใส่ครับ15 big blind คือไม่ว่าจะเล่นกว้างยังไงสำหรับ Bounty อ่ะเราก็ไม่ควรรับด้วย 4-2 suited 15 big blind นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะนี่ไม่เกี่ยวกับผมนะผมไม่ได้เล่นนะคือยังไงไม่มีทางรับแน่ 4-2 เนี่ยคือค่าหัวเขาไม่คุ้มที่จะรับด้วยแบบ3-7-5เราเอาชิปเก็บไปรับคนที่แบบ1,000 กว่า 2,000 ดีกว่าก็แน่นอนครับเราหมอบ 4-2 เขาชับด้วย10 jack suit ครับคนคอด้วย A jack แน่นอนครับบอร์ดนี้น่าจะเป็นของ A jack เรียบร้อยครับเป็นของ A jack ครับก็มีคนตกไปอีก1คนครับตอนนี้เหลือ5คนสุดท้ายสำหรับ final table คือมันดูเหมือนตกเร็วแต่จริงๆแล้วมันมีหลายแฮนด์ที่ผมคัดออกนะครับมาดูแฮนด์นี้ดีกว่าแฮนด์นี้น่าสนใจที่จีนครับเปิดจาก early มาเลยแล้วก็นี่ครับวนมาถึง button ครับเดี๋ยวมาดูกันคือแต่สมมติหมอบกันหมดอ่ะ A7 เราไม่ใช่17เราอ่ะต้องคอนะเพราะว่า17เราทำสเตทได้อย่างที่บอกแล้ว defense big blind ครับเราอาจจะต้อง defense ไพ่กว้างขึ้นแต่พอเขาเปิดใหญ่ขึ้นอ่ะเราก็ต้อง defense ไพ่ที่แคบลงหน่อยนึงแต่แน่นอนว่า17มัน make state ได้เราต้องคอเข้าไปดูอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะผมคอเข้าไปดู flop ผมติด middle pair board wet แต่เรามี gut shot
เราเช็คครับ1ทีเขาเช็คบอร์ดเวทนะครับตรงนี้หมายความว่าเราอาจจะกู๊ดแหละเขาเช็คตรงนี้ผมลีดที่เทิร์นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นดับเบิลฟัดดอใช่ไหมผมเลยลีดที่เทิร์นด้วย10และเช็คริเวอร์เป็น2ครับเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวข้องเลยผมเลยเช็คแล้วก็เขาก็เบสใส่100,000คือเบสแม่ใหญ่มากแปลกมากๆครับคือแฮนด์เนี้ยจุดที่เขาจะเบสแบบนี้ได้อาจจะเป็นคิงควีนที่เช็คฟลอปแต่เขาควรเรสผมเทิร์นเว้ยเพื่ออยากจะ all in river แล้ว2ตกมาแล้วคุณ over bet อ่ะหมายความว่าคุณมีคู่2เว้ยแฮนด์เนี้ยเขากำลังเล่าว่าเบสพอร์ตเกือบพอร์ตอ่ะแบบ 80-90% เนี่ยมีคิงควีนหรือมีคู่2ซึ่งไม่ make sense ผมคอเพราะผมชนะหลายคอมโบเกินที่บลัฟก็ชนะฟลัดดอครับและแน่นอนว่าเราจับไปมิดเดิลแพร์อย่างหล่อเลยแฮนด์เมื่อกี้คือแฮนด์เมื่อกี้ผมอยากลงรายละเอียดนิดนึงคือถ้าอยากให้คิดภาพตามนะครับ flop เช็คบอร์ดเวทโอเคคือถ้าเป็นคิงควีนอาจจะเบสตรงนี้นะคิงควีนส่วนมากจะเบสบอร์ดนี้ผมว่าเพราะบอร์ดมันฝัดดอได้ยกเว้นเป็นคิงควีนฝัดดอซูนนั้นไปเลยอะที่เทิร์นผมเบสเบาๆคือคนส่วนมากที่มีไพ่ใหญ่ผมว่าจุดนี้เขาเรสผมอย่างน้อยแบบ2เท่า3เท่าอ่ะแล้วเพื่อที่จออินริเวอร์ถูกไหมแต่เทิร์นเขาแค่คอมันยิ่งบอกว่าเขาอาจจะมีไพ่ไม่สตอมากในมุมผมนะไม่สตอมากเช่นแพร์10หรือแบบ10คิงที่มีกัตช็อตหรืออะไรเงี้ยผมว่าแล้วพอเขาคอที่เทิร์นปุ๊บในราคาไซส์เล็กของผมที่วิเวอร์มันตกแบบตัวที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะมันตก2มาเลยไม่คอมพีทอะไรทั้งสิ้นผมเช็คคือลองคิดภาพถ้าเขามี10เพราะเขาแค่คอเทิร์นใช่ไหมคือเขามีกลางๆที่คอไพ่แค่คอไม่ได้เลสเทิร์นอ่ะหมายความว่าเขาอาจจะมี9มี10อาจจะมีแจ็คเดียวใช่ไหมแล้วริเวอร์เขาไม่ควรเบสเพราะริเวอร์บอร์ดมันเบสมากถูกป่ะผมคิดว่าเขาไม่ควรเบสไซน์นั้นการเบสไซน์นั้นมันเหมือนอยากให้เราหมอบอ่ะซึ่งพอเหมือนอยากให้เราหมอบผมยิ่งอยากขอกลายเป็นว่าเหตุผลที่ฟลอปที่เทิร์นที่ริเวอร์มันทำให้ผมคอด้วยแบบ10เดียวครับแล้วพอคอเปี้ยงแน่นอนครับเขาเปิดมาเป็น A flat เหมือนที่เราคำนวณเป๊ะเลยก็เทคพอร์ตใหญ่มาครับตอนนี้ทำให้เรามี 900,000 นะก็ขึ้นไปเป็นชิปลีดเดอร์โอเคมาดูแฮนด์ต่อไปแฮนด์ที่ผมถือ King Queen ครับเป็น King Queen ที่ตำแหน่งบัตทอนครับแล้วโดนชิปที่2เปิดมานะคือแฮนด์เนี้ยใจผมอยาก3 bet นะถ้าสมมติไม่มี ICM ใช่ป่ะแต่ผมกะแล้วว่าผมอยากให้จีนที่มี10 big line 10นิดๆเนี่ย all inแล้วคนที่2ไม่น่าจะกล้าคอเพราะเรามีโอกาสคอด้วยไพ่ดีได้เพราะฉะนั้นครับตามแผนเลยคือถ้าผม3 bet อะจีนหมอบถูกไหมแต่ตอนนี้ผมแค่ลิ้มเพื่อที่อยากจะวัดกับเขาไง2 over ไม่ติดเข้าหัว1,300อดนะครับทุกอย่างเข้าแผนหมดแล้วอะแต่ว่า50-50ดวงมันยังไม่มานะครับแต่ไม่เป็นไรชิปเราเยอะเราหาจังหวะทำเกมต่อไปก็มีแฮนด์ต่อเนื่องครับแฮนด์นี้เป็น Queen 7 ซูทและเราเป็น Deep Stack คือถ้าเราไม่ Deep เราไม่เปิดนะเราเป็น Deep เราเปิดเลยก็เพชเชอร์ครับพอคนชิปกลางๆจะหมอบไทยขึ้นและเขาคอฟลอปเป็น659ครับผมมีการช็อตฟัดดอใหญ่มากไพ่ผมใหญ่มากแต่ว่าไพ่นี้เป็นเวนบิ๊กปายนะแล้วผมไม่อยากที่จะเรียกว่าอะไรดีเจอที่2ไม่อยากที่จะเล่นแบบต้องเป็นไพ่ดอแล้วใส่หมดอ่ะคือมันเสี่ยงไปหน่อยผมเลยเลือกที่จะเช็คครับและ9ตกที่เทิร์นครับเป็นตัวที่คอมพีทเว้นบิ๊กไลน์ครับเพราะเขามี9หลาย9เหมือนกันแต่เราก็มีหลาย9เหมือนกันเขาโอเวอร์เบสครับแต่ไพ่เราแบบหนีไม่ได้อ่ะไพ่เรามีเราก็ไม่อยากเรสใส่โอเวอร์เบสนะคือสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือผมว่านะแค่คอเพราะว่าเราไม่มีเหตุผลที่จะเรสใส่เขาอ่ะเขาเบสใหญ่มากครับแล้วริเวอร์ตกมาเป็น7นะ8เป็นวันการ์สเตทก็เป็นเวนเขาอยู่คือถ้าเขาอินมาผมจะหมอบให้นะเราต้องยอมครับเพราะว่ามันไม่ติดสำหรับเราเลยถ้าตกเป็น8มาเราอาจจะคออินได้นะเขาเช็คเช็คครับแล้วริเวอร์ติดผมเป็น7คือต่อให้ไม่ติดริเวอร์ใช่ป่ะผมก็ยังชนะด้วยควีนไฮอยู่ดีครับเป็นต่างคนต่างฝัดดอแต่เขาเป็นฝัดดอต่อบนนะเมื่อสักครู่นะครับก็ได้เทคพอร์ตจากที่2มาทำให้ตอนนี้ชิปเราโมเมนตัมมาเรามี 950,000 ทุกคนมีประมาณคนละ 300,000 ครับโมเมนตัมมาทางเราแล้วชิปเราเกือบ cover ทุกคนได้หมดเลยตรงนี้ทำให้ข้อดีของเราในการเล่นบัลตี้คือเราสามารถได้ค่าหัวเขาครับทุกคนที่เราชนะหลังจากนี้จะเป็นค่าหัวหมดแล้วมาดูแฮนด์นี้ครับเราถือคิงแตะโซเต้ครับเราก็ต้องคีปความ aggressive ตรงนี้นะเพราะตรงกลางอาจจะต้องเล่นระวังขึ้นมีคนช็อต1คนครับแต่แน่นอนครับนี่โลขวามือเรานะครับเปิด
เรียกคือที่ผมคอเพราะว่าเขามีค่าหัว 3,200 คือชิป 300,000 แรกกับได้ลุ้น 3,200 ดอลน่ะผมว่าคุ้มนะเพราะต่อให้เราเสียชิปไปเราก็ไม่หมดอ่ะแล้วไม่ติดเราก็หมอบนะครับแน่นอนนะผมคอเข้าไปแล้วฟลอปนี้ครับเขา C bet ครับจุดนี้เขาอาจจะ C bet ด้วยหลายไพ่ในมุมผมนะผมคอด้วยลุ้นแบ็กดอร์หรือลุ้นคิงเทิร์นเป็นดอกจิกครับทำให้ผมเล่นได้แหละแล้วก็ที่เทิร์นนะครับเป็นไพ่ตัวที่ improve ผมนะเขาเบสมา2ทีครับคือตอนนี้ก็ภาวนาแล้วเล่นท่าไหนดีเนาะแค่คอไปแล้วริเวอร์เขาแจมมาเราจะเล่นยากนั่งคิดแล้วคิดแล้วไพ่เรามัน equity น้อยครับผมชิง min raise เลยนี่ครับคือถ้าสมมติเรา all in ใช่ป่ะเขาอาจจะ snap call ด้วยแจ็คผม min raise ก่อนแล้วแจ็คทำไงอ่ะแจ็คอาจจะแค่คอแล้วเราก็ได้ลุ้นฝัดฟรีแล้วถ้าสมมติแจ็คข้ออินกลับมาเราอาจจะหมอบได้โอเคเขาเลือกที่จะหมอบครับคืออันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะคอนเซ็ปต์มันคือว่าที่เทิร์นอ่ะเขาเบสมาแทนนี้ถ้าสมมติผมมีแจ็คจริงๆผมจะเล่นยังไงผมออลอินก็ได้หรือว่าผมจะเรสก็ได้ถูกป่ะถ้าเรามีแจ็คจริงๆแต่มีแจ็คจริงๆเราคงอยากกินเต็มผมคิดว่าผมจะเรสให้โอกาสเขาซื้อต่อถ้าไม่ติดให้เขาบลัฟแล้วเรามีโพซิชันในมุมผมนะสมมติเรามีแจ็คจริงๆแล้วถ้าเทียบกับเรามีแจ็คไม่จริงล่ะผมว่าเล่นท่าเดียวกับมีแจ็คจริงได้เหมือนกันเราจะเอาอินไหมถ้าเอาอินเรา snap call ด้วยแจ็คเราก็เหลือ equity แบบ20 กว่าแต่ถ้าสมมติเราเรสอะคำถามคือย้อนกลับไปถ้าเขามีแจ็คเราเลสกลับไปเราเลสด้วย king 8 suited อย่างเงี้ยข้ออินเหรอไม่เขาก็คิดกับเราเหมือนกันว่าแค่คอปล่อยให้เขาซื้อไม่ติดแล้วริเวอร์เขาจะเช็คแจ็คแล้วให้เรา all in ใส่ค่าเหมือนคิดเหมือนกันเลยครับกลับไปกลับมาคือเขาก็อยากให้เราบลัฟแล้วเขาจะใช้บลัฟแคชเชอร์ที่ river เราก็เหมือนกันเราอยากให้เขาบลัฟถ้าเรามีใช่ไหมแล้วเราจะใช้บลัฟแคชเชอร์ที่ river คือคนที่เล่นเก่งอ่ะเขาจะไม่ค่อยยอมคือบางจังบางช็อตอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยยอมเขาจะบลัฟต่อบลัฟสุดอะไรเงี้ยทำให้เราต้องโปรเทคหน่อยครับเราจะไม่เล่น3 bet 4 bet จนจบในตอนนั้นเลยเราจะเล่นแค่3 bet แล้วปล่อยให้อีกคนหนึ่งบลัฟต่อที่ river เราจะได้กินเต็มถ้าเขาไม่ติดเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์เป็นประมาณนี้ครับผมเลยเลือกที่จะเวสมินเวสใส่เขาเพราะว่าเขามีแคปแล้วเขา all in ต่อไม่ได้แหละมันก็ทำให้เราได้ลุ้นฟรีแน่นอนหรือฟอร์ที่เขาโฟลด้วยไพ่แบบ middle pair เช่นคู่5คู่6คู่7อะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องมองแฮนด์นี้ครับผมมีชิปประมาณ 1.1 ล้านแล้วนะถือ King Jack of Suit และขวามือเรานะครับช็อตมากๆแล้วเหลือแบบไม่ถึง3บิ๊กไลน์2บิ๊กไลน์นิดๆและนี่ครับคนจีนออินใส่มาครับ20บิ๊กคือคนจีนแบบเปิด20บิ๊กออินใส่เลยอ่ะยัดเลย20บิ๊กอ่ะและนี่ small buy ครับคอตอนนี้คืออยากให้คิดว่าโอ้ยถ้าเราชนะ small buy เราชนะ big line ตรงกลางเนี่ยมีค่าหัวประมาณ 4-5 พันซึ่งมันคุ้มกว่าเพย์จัมมากๆเรามีชิป 1.1 ล้านถ้าเราเสียสัก 300,000 ไปก็ยังเหลือ 800,000 อยู่ดีเพราะฉะนั้นครับ King Jack มันหน้าฟลิปแล้วก็เจอ A5 กับเจอ Queen 10ครับเราเหลือกัดช็อตโป๊ะติดที่เทิร์นครับ King Jack มันหน้าฟลิปเพราะฟลิปปึ้งชนะแน่นอนเราได้ชิปแต่ที่สำคัญกว่าคือค่าหัว2ฝั่งตอนนี้ก็อิ่มครับได้ค่าหัวเรียกได้ว่าค่าหัวคือเราซัดหมดเลยอะตอนนี้มีชิป 1.5 ล้านค่าหัวที่ได้มาเมื่อกี้ 4,000 ดอลก็เป็นเกมของเราแล้วครับเราเพนเวสคู่8เจอลูคัสครับกินบูทเขาออลอินใส่ครับ10 กว่าบิ๊กเราสแนปคอคู่8เขาออลอิน A7 ครับโอเคและบอร์ดยังไม่มีใครติดอะไรครับเทิร์นยังไม่มีใครติดอะไรและผมติดอยู่แล้วนะเขาไม่ติดริเวอร์ตกมาผมติดเซตครับก็ชนะลูคัสและเฮดอัพแล้วครับเพื่อนๆผมได้ค่าหัว 2,700 ด้วยนะแฮนด์เมื่อกี้คือแฮนด์เมื่อกี้คู่8คอง่ายนะเพราะว่าเขาอินด้วยแบบ AX ไงแล้วก็คออินด้วยคู่7คู่5คู่6คู่4คู่3ลงมาคู่2คออินหมดเลยเพราะฉะนั้นคู่8เป็นไพ่ที่แบบผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยสแนปคอเลยเปี้ยงนี่ครับตอนนี้กลับมาแฮนด์เฮดอัพเราถือ A10 ครับ Off Suit ก็ Open Race ครับเขาคอที่ Big Blind ครับเช็คเรามี A10 แฮนด์นี้จริงๆมันเป็น Mix Strategy นะจะเบสก็ได้จะเช็คก็ได้ผมเลือกเช็คครับบีโชว์ดาวเทิร์นเป็น5ครับ
ก็ถามว่าแฮนด์นี้5มันเข้าเรนจ์เขาไหมก็เข้าเพราะเรนจ์ตอนนี้เขาก็กว้างมากแล้วอะเขาอาจจะเลือกเบสล็อกหรือเล่นหลายๆท่ามากครับตอนนี้เขามี4ใบนึงเขาเบสราคานี่แหละผมข้อครับรีเวอร์เป็น4ครับรีเวอร์เป็นตัวที่วันการ์ดสเตทนะเราอยากให้เขาเช็คเราจะเช็คโชว์ดาวด้วย A high เพราะ A high เวลาเล่นเทสลาครับถือว่าใหญ่พอสมควรนะเปรียบเทียบได้กับแบบถ้าเล่น2คนถ้าเล่นแบบทั้งฟูลลิงเราอาจจะเหมือนแบบมิดเดิลแพร์อะไรอย่างเงี้ยเขาเบสแบบโอ้โหเบสไซส์มาจ่ายก็จ่ายวะ 40,000 ใน 200,000 กว่าโอ้โหแจ็ค7โดนตอดครับโดนตอดก็ยังมีชิปครับโดนตอดไปหน่อยนึงแล้วก็เมื่อสักครู่ก็เราก็เสียแฮนด์แบบโดนเขาตอดกลับไปพอสมควรนะคือถ้าเป็นแฮนด์ที่มันแบบเลดโฟอะไรเงี้ยผมหมอบก็จะไม่ได้เอามาให้ดูถ้าสมมติเป็นแฮนด์มีเรื่องกันถึงจะไม่ให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นแฮนด์ส่วนมากผมก็เลยตัดออกไปชิปก็เลยดูแบบกระโดดไปนิดนึงครับโอเคแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ผมเปิด A Queen เขา3 bet ใส่ครับ A Queen ก็น่าจะต้องยัดแล้วตอนนี้ A Queen off เราจะคอเล่นไหมที่มีโพซิชันตัดสินใจยัดเลยครับเปี้ยงเขาหมอบให้เรานะครับเขาอาจจะมี3 bet บัฟล่างอะไรเงี้ยหรือถ้าสมมติเขาคอได้แบบคู่ก็ฟลิปไงแล้วก็เมื่อกี้ครับที่ชิปเด้งไปอีกช็อตนึงอ่ะคือการที่ผมก็ตอดเขาอะไรเงี้ยตอดมาเรื่อยๆคือจังหวะตอดเนี่ยอาจจะไม่ได้มาให้ดูครับชิปก็เลยดูเด็กกระเด้งมากลับมามี1,400,000ครับค่อยๆเล่นนะผมว่าตอนนี้คือเราไม่เป็นต้องรีบเล่นนะครับ A4 เราคอได้นะช็อตนี้คือ A4 ออฟจะคอได้3 bet ได้แต่ผมไม่อยาก3 bet แล้วโดนเขาชับใส่ใช่ปะแทนนี้ผมเลือกเล่น A4 คอนะครับและแน่นอนครับเทิร์นเป็น5ผมมีติดกัดช็อตครับเป็นสเตทแล้วตอนนี้ผมแพ้6ช็อปกับ A ลีดเลยครับตอนนี้คือเขาอาจจะคอได้2 pair หรือจะคอได้แบบหลายไพ่ที่คอมาได้ครับฝัดดออะไรอย่างเงี้ยเอาเบสใหญ่ปุ๊บวีเวอร์ตก9ตอดกลับใช้ท่าเดียวกันเลยตอดเปี้ยงเขาตอด 40,000 ใช่ไหมผมตอดเขา 25,000 ขอคืนบ้างเขาคิดครับแล้วก็เลสใส่นะเฮ้ยอะไรกันนี่ผมคอเลยโอ้โหโดน6จริงด้วยคือโดน6จริงๆด้วยเซ็งเลยครับโดน6จากเมื่อกี้เท่ากินกลับไปฮะผมก็ต่อเท่ากลับมาได้ตอนนี้มีชิป1,500,000กับ700,000ครับราย 30,000เขามีมัน20นิดๆแบบ20กว่าบิ๊กอะไรเงี้ยเขาโอเพนเรสนะควีน9แน่นอนบิ๊กไลน์เราคอเลยครับตรงตามเรนฟลอปเรามีกัดช็อตก็เช็คครับทำอะไรไม่ได้แล้วก็หวังให้เขาเช็คนะเพราะควีนไฮเนี่ยทราบก็โอเคอ่ะพอลุ้นได้อ่ะเขาเบสมาไม่ใหญ่มากนะครับก็เป็นไซส์ C เบสปกติเราเรสได้ครับช็อตนี้คอได้เราเลือกที่จะแค่คอครับแล้วเทิร์นเป็นกัดช็อตโป๊ะติดพอดีก็ตอนนี้เราเป็นสเตทครับเราแพ้ A Queen นะเราเช็คอีกทีแท็บให้เขาเบสตามใจเลยเบสจนจบไปเลยจ้านี่ครับเขาเบสต่อตามแผนเลยครับคือผมคิดอยู่ว่าแฮนด์นี้เราจะคอหรือจะเรสต่อดีครับถ้าคอแล้ววิเวอร์มันสแต็กทูพอร์ตมันอาจจะ 500,000 400,000 กว่า all in มันอาจจะดูแปลกนิดนึงผมเลยเลือกมินเรสครับถ้าเขาคอมาวิเวอร์เรา all in ง่ายไงเขาคอครับคือตอนนี้เรา all in ง่ายแล้วตามแผนครับแล้วก็เลือกที่ all in ครับเขาหมอบแน่นอนเป็นสัตว์ดอชัวก็อาจจะเป็นฝัดดอที่เทิร์นนะแล้วก็เลยคอเรสผมเนี่ยถ้าสมมติเราไม่เรสเราอาจจะได้ value แค่นี้แล้วก็วิเวอร์เราอาจจะได้วิเวอร์ไม่ได้อีก150,000ถ้าสมมติเราเรสที่เทิร์นเขามีฝัดดอเขาอาจจะต้องคอแล้ววิเวอร์เขาไม่ติดเขายอมแต่เราได้ชิปที่เราเรสไปแล้วนะครับและนี่ผมเหลือ King 7นะครับผมยัดเลยไม่ถึง10 big line ก็ออกอินยัดครับเขาคอได้ A6 ฟลอปเป็นมาเป็น389ครับปิดเกมหน่อยเจนหรือ King เพื่อปิดเกมเจนหรือ Kingและริเวอร์ตกมาไม่เกี่ยวข้องครับเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ยื้อครับไม่เป็นไรยื้อก็ได้เล่นกันต่อมี A4 ซูครับตอนนี้เขามีประมาณ20บิ๊กครับเขา Open Race ครับแฮนด์นี้ครับแน่นอน A4 ซูแบบนี้เราก็ชับครับเขาคอด้วย A Jack เรามีประมาณ30 กว่า%มาฟลอปเหลือ20แล้วมีแบ็คดอร์เทิร์นควีนเหลือ 6% มาหน่อย
ปิดเกมทุกทีเรียบร้อยครับ4ตกริเวอร์เย่ได้แชมป์ครับตอนนี้เราก็ปิดเกมหูจริงๆเฮดอัพอ่ะอาจจะเอามาให้ดูแค่นี้แต่เราเฮดอัพกันนานมากนะครับก็ชนะครับก็สำหรับทัวร์นี้นะครับก็เป็นทัวร์ที่อาจจะเห็นหลายช็อตผมเล่นเสียงเยอะเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าตามหลักของ Bounty จริงๆผมต้องขอเลยหรือเปล่าแต่ว่าจากเซนส์แล้วอะทางขวามือทางซ้ายมือชิปเยอะทั้งคู่แล้วผมเสียสแต็กไปไม่ได้กระทบอะไรมากแต่ได้ลุ้นแบบค่าหัว 4,000 อะไรเงี้ยมันค่อนข้างคุ้มมากเพราะเพย์จัมยังไม่ถึงเลยอะเพราะฉะนั้นแทนนี้ผมเลยเลือกที่จะเล่นแบบเสี่ยงนิดนึงครับโฮบอลตี้มันสนุกตรงนี้แหละมันเล่นช็อตเสี่ยงเรารู้สึกว่าเราเล่นถูกซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มี GTO รัน Bounty นะครับณตอนนี้ที่รันเล่นละเอียดแบบตามสปอตเลยเราก็ต้องใช้เซนส์ในระดับหนึ่งในการเข้าไปเล่น Bounty ครับถือว่าทัวร์นี้ผมก็บางแฮนด์ผมชอบนะแบบ17ผมชอบที่เล่นแบบคอจับลัฟหรือบางแฮนด์ที่ถือว่าแบบเฮ้ยเราเหมาะดีเราเล่นดีครับแต่ก็ยังมีจุดมิสเทคอยู่พอสมควรที่เห็นแบบๆนะครับที่แบบไปจ่ายแบบ A5 ที่เขาเรสอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางแฮนด์ก็เป็นจุดมิสเทคพอสมควรแต่โดยรวมก็ถือว่าชอบครับและก็เป็นอีก1แชมป์ในออนไลน์ยังไงฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับและ EP หน้าน่าจะเป็น APT เดี๋ยวไปเจอกันต่อครับ EP ต่อไป APT ไต้หวันครับ